จากช่องณหนุ่ยคุยขยะนะครับบายUnclenuiหนุ่ยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับในการสนับสนุนช่องนะครับผมในการดูครับผมเนี่ยครับเป็นผลจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนะครับผมเนี่ยครับดำเนินมาถึงแสนซับกันแล้วนะครับผมเนี่ยครับแสนซับแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาขอบคุณกันแล้วนะครับผมเนี่ยทีนี้ก็จะมาสมนาคุณเพื่อนๆเล็กน้อยนะครับผมโดยสำหรับ5ท่านในเมืองไทยเท่านั้นนะครับผมสำหรับ5ท่านในประเทศไทยก็คือคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผม1วันเท่านั้นนะครับผมเนี่ยครับจะนำของที่ DIY จากช่องณหนุ่ยคุยขยะเนี่ยนำมาปัดฝุ่นกันแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆถึงหน้าประตูบ้านเลยนะครับผมเนี่ยขอบคุณมากครับก็จะพัฒนากันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมก็คือจะมีงานใหม่ๆออกมาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับลองติดตามกันดูนะครับผมทุกช่องทางนะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ thank you very much muito obrigado